ตอนนี้นะคะเรามาถึงเกาะเสม็ดเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้เราเดินทางด้วยสปีดโบ๊ทนะคะใช้เวลาประมาณ15นาทีก็มาถึงเกาะแล้วค่ะคือรวดเร็วมากปกติจะมาเรือเฟอร์รี่นะก็คือประหยัดเวลาไปเยอะเลยอะค่ะตอนนี้ก็มาถึงเกาะแล้วเดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วเพื่อเข้าเกาะกันนะคะไปค่ะอะไรบ้างครับพี่อ่าวหวายนะคะอ่าวขาวอ่าวปะการังอ่าววงเดือน4อ่าวจ้าแนะนำใช่ไหมครับแนะนำแล้วก็ส่วนอ่าวลุงดำไปตอนเย็นนะคะ5 โมงครึ่งหรือใครที่ตกน้ำทะเลค่ะครับผมแนะนำให้เช่ามอเตอร์ไซค์ดีกว่าใช่ค่ะคุ้มค่ะเพราะว่าถ้านั่ง2 แถวมันจะเข้าไปในหาดไม่ได้นะคะโอเคนะโอเคเบอร์หน้านะไปกันค่ะไปซื้อตั๋วก่อนเรานั่งแท็กซี่ไปจะประมาณ150 บาทฉะนั้นเราก็เช่ารถดีกว่าเวลา300ก็คุ้มกว่านะเพราะว่ามันค่อนข้างไกลเขาบอกว่าถ้าเดินก็คือไกลมากอะตอนแรกกะจะไม่ได้เช่ารถหรอกแต่ว่ามันจำเป็นแล้วแหละต้องเช่าแล้วแหละก็เดี๋ยวเราไปที่พักกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าที่พักจะสวยไหมไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปอ่าวพร้าวกันนะคะอ่าวพร้าวเนี่ยจากที่พักไปก็จะประมาณ3 กิโลค่ะเขาบอกว่าอ่าวพร้าวอ่ะก็คือ1 ในหาดที่สวยมากๆเลยก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะคะอ่าวพร้าวเนี่ยเราจะต้องเดินลงหาดนะคะมอไซค์ไม่สามารถเราลงได้นะจะมีจุดให้จอดมอเตอร์ไซค์นะคะข้างหลังตรงนี้ตอนนี้เราก็เดินลงหาดไปเรื่อยๆจะไม่ไกลมากค่ะสามารถเดินได้แล้วเราไปชมความสวยของอ่าวพร้าวกันนะคะ
หาดทรายแก้วอ่ะคือคนเยอะมากอ่ะคนเยอะมากๆจนมันแบบแออัดไปอ่ะแต่อ่าวไผ่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนหาดเดียวกันนะคะหน้าหาดจะเป็นหาดเดียวกันแต่ว่าจะอยู่คนละฝั่งตรงนี้ก็คนจะน้อยกว่านะคะก็เลยมาเล่นตรงนี้ดีกว่าเราไปกินอาหารที่ร้านพลอยทะเลกันนะคะ ตอนนี้อาบน้ำแต่งตัวหลังจากเล่นน้ำเสร็จก็เริ่มหิวแล้ว บนเกาะเสม็ดเราอยู่กันที่อ่าววงเดือนสวยมากอ่ะคือเสียดายอ่ะเมื่อวานเราไปเล่นน้ำอ่าวไผ่ใช่ปะเราไม่ได้มาเล่นน้ำที่นี่คือ
รู้สึกเสียใจนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรรอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นที่นี่ ถ้าเกิดอยากจะมานะแนะนำเลยอ่าววงเดือนคือน้ำใสสวยเหมาะสำหรับเล่นน้ำอ่ะคนไม่พลุกพล่านนะคะ แนะนำเลยอ่ะเลิศมากรอบหน้ามาแน่ๆมาเล่นที่นี่แน่ๆ เด็กน้อยเข้าฟังแล้วเด็กน้อยกลับแล้วเป็นไงบ้าง ไม่อยากกลับเลยอ่ะมีต่ออีกรอบนึง